สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมาฝนโซ่ตัวนี้นะครับเป็นโซ่บาเลื่อยที่พ่วงกับลูกหมูนะครับซึ่งตอนนี้มันไม่ค่อยคมแล้วนะครับแล้วผมก็ได้สั่งตัวขัดโซ่นะครับนี่นะครับเพื่อจะมาขัดตรงโซ่ตรงนี้ให้มันคมๆนะครับแล้วผมก็จะทดสอบก่อนที่จะฝนใบโซ่แล้วก็หลังจากที่ฝนเสร็จเรียบร้อยนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับมันคมดีกว่าเดิมไหมนะครับทีนี้นะครับผมก็จะใช้ตัวตะไบตัวนี้นะครับขัดโซ่ให้มันคมขึ้นนะครับโดยผมจะใช้ตะไบเนี่ยเสียบที่ตรงสว่านตัวนี้นะครับแล้วก็จะขัดให้โซ่มันคมๆนะครับตะไบเนี่ยผมสั่งมาจากใน Lazada นะครับราคาก็ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เหมือนมันไม่ถึง100นะครับขนาดนะเวลาเราซื้อเราก็ต้องวัดขนาดว่าความกว้างของตัวคมตัวนี้กว้างเท่าไหร่นะครับตรงนี้ประมาณ3 มิลนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ราคาตัวนี้ผมก็ทิ้งรายละเอียดที่ใต้คลิปนะครับก็เราก็มาใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับนี่นะครับแล้วเราก็วิธีฝนนะครับเราก็ตั้งเฉียงๆประมาณ45 องศานะครับซึ่งมันจะมีด้านนี้ที่ปลายด้านนี้แล้วก็ด้านที่ปลายด้านนี้ด้วยนะครับหลังจากที่เราฝนใบเลื่อยโซ่ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาลองตัดดูอีกทีนะครับว่าเทียบกับตอนแรกที่ยังไม่ฝนว่ามันคมขึ้นไหมมันตัดได้เร็วขึ้นไหมนะครับโอเคเรามาลองตัดเลยนะครับโอเคครับก็หลังจากที่ผมลองตัดเสร็จนะครับรู้สึกว่ามันคมขึ้นเยอะจริงๆนะครับก็น่าจะเร็วขึ้นประมาณเกือบ2 เท่านะครับการใช้ตะไบนี้นะครับก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็มันสามารถทำให้ใบเลื่อยโซ่เนี่ยมันคมขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เราก็ใช้กับตัวสว่านไร้สายนะครับก็ทำให้มันคมเร็วขึ้นนะครับไม่ต้องมานั่งใช้มือฝนแบบนี้นะครับโอเคครับก็ถือว่าช่วยประหยัดเวลาเร็วขึ้นเยอะนะครับในการใช้ตะไบเนี่ยฝนใบเลื่อยโซ่อย่างนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์นี้นะครับก็สั่งซื้อได้นะครับอันนี้ผมก็สั่งซื้อมาทดลองใช้ให้ทุกท่านดูแล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังหาวิธีการขัดโซ่ตัดไม้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ